วัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมจะพามาทำเมนูที่กำลังฮิตอินเทรนด์ค่ะชื่อว่าเค้กฝอยทองค่ะซึ่งเค้กฝอยทองตัวนี้นะคะเป็นเค้กฝอยทองสตรอเบอรี่ลาวาค่ะซึ่งตัวนี้นะคะนอกจากว่ามีไส้ลาวาเป็นสตรอเบอรี่แล้วนะคะยังเวลาทานเนี่ยกลมกล่อมกับฝอยทองมากๆเลยค่ะถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าทำยังไงมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูเค้กฝอยทองสตรอเบอรี่ลาวามีดังนี้ค่ะแป้งเค้กที่ร่อนเรียบร้อยแล้วไข่แดงน้ำตาลทรายผงฟูกลิ่นวานิลาไข่ขาวน้ำตาลทรายค่ะอันนี้เป็นน้ำตาลทรายสำหรับไว้ตีกับไข่ขาวน้ำเปล่าน้ำมันพืชครีมออฟทาท่าและเกลือค่ะส่วนผสมของไส้นะคะสตรอเบอรี่แช่แข็งแยมสตรอเบอรี่น้ำตาลมะนาวและเกลือค่ะส่วนผสมของหน้าค่ะฝอยทองวิปครีมน้ำตาลไอซิ่งค่ะพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยนะคะค่ะเรามาเริ่มลงมือทำเค้กฝอยทองสตรอเบอรี่ลาวากันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราต้องทำตัวเค้กก่อนค่ะซึ่งวันนี้นิมจะเลือกใช้เป็นแป้งชิฟฟ่อนเค้กค่ะเพราะฉะนั้นตัวแป้งตัวนี้จะมีความเบานะคะอันดับแรกค่ะก็ใส่ไข่แดงลงไปค่ะไข่แดงเวลาตอกไว้ต้องแบบระวังมันโดนอากาศนะคะไม่งั้นมันจะมีความแข็งตัวแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะโอเคค่ะจากนั้นก็ตีให้เข้ากันนะคะค่ะตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันนะคะเราจะใส่ตัวน้ำมันลงไปค่ะตีไปสักพักหนึ่งค่ะจากนั้นนะคะก็น้ำเปล่าค่ะตอนนี้พอเริ่มเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งทั้งหมดนะคะซึ่งนิมได้ร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทุกตัวโถลงหน่อยดีกว่าโอเคค่ะแป้งนะคะเกลือผงฟูค่ะแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะวันนี้เราเลือกใช้เป็นแบบผงนะคะถ้าไม่มีใช้แบบน้ำก็ได้ค่ะจากนั้นค่ะเราจะเริ่มตีสปีดเบาก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันคลุ้งนะคะค่ะตอนนี้นะคะแป้งก็เนียนเข้ากันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ค่ะแล้วก็มาตีส่วนผสมส่วนที่2คือพวกไข่ขาวกันค่ะค่ะและนี่นะคะก็เป็นส่วนผสมของไข่แดงที่เราตีแล้วก็พักไว้นะคะจากนั้นค่ะเราจะตีส่วนผสมที่เป็นไข่ขาวค่ะก็เริ่มใส่จากไข่ขาวก่อนเลยนะคะแล้วก็ครีมออฟทาท่าค่ะช่วยให้ไข่ขาวมีความฟูขึ้นนะคะพอเขาเริ่มมีฟองหยาบๆนะคะเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลลงไปทั้งหมดค่ะใช้ความเร็วปานกลางได้เลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะก็ไข่ขาวมีการเริ่มฟูขึ้นนะคะเราจะเลือกใช้แบบตั้งยอดอ่อนนะคะเดี๋ยวนิมพาเช็คกันนิดนึงนะคะก็มาดูกันนะคะมันก็จะประมาณแบบอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นยอดอ่อนนะคะเราก็จะนำมาตีให้เข้ากันกับตัวส่วนไข่แดงที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะ ค
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นส่วนผสม2ส่วนที่เราจะต้องนำมารวมกันค่ะอันดับแรกนะคะนิมจะใส่ไข่ขาวลงไปในไข่แดงก่อนนะคะแล้วตีพอเข้ากันนะคะเพราะว่าที่เราต้องใส่ลงไปส่วนหนึ่งอะค่ะเวลาเราตะล่อมมันจะง่ายกว่านะคะแล้วก็จะทำให้ไข่ขาวไม่ค่อยยุบตัวด้วยค่ะก็จะใส่ไปนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะเพื่อให้ไข่แดงกับไข่ขาวมันเฟิร์มเข้ากันนิดนึงก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะตะล่อมค่ะตะล่อมบดแล้วก็ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้เราก็ต้องเบามือนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไข่ขาวยุบนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะนิมก็จะนำไปเทลงในถาดค่ะแล้วก็เราจะอบนะคะอยู่ที่ไฟ180องศาบนล่างค่ะใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำในส่วนของไส้สตรอเบอรี่ลาวากันค่ะก็อันดับแรกนะคะเราใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะหรือถ้าไม่มีใช้เป็นสตรอเบอรี่สดได้นะคะใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะเล็กน้อยพอนะคะแล้วก็น้ำมะนาวค่ะเปิดไฟได้เลยนะคะก็นิมใช้เป็นไฟอ่อนนะคะตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนตัวสตรอเบอรี่นะคะละลายเข้ากันดีกับส่วนผสมอื่นๆค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ความหนืดความข้นที่เป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วนะคะปิดไฟค่ะหลังจากนั้นนะคะนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะถ้าไม่มีแยมสตรอเบอรี่ตัวนี้นะคะจริงๆใช้เป็นแป้งกวนไส้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าถ้าใช้แยมสตรอเบอรี่มันก็จะมีความหอมของสตรอเบอรี่ที่มากขึ้นอีกค่ะก็ใส่ลงไปได้เลยจากนั้นก็คือคนให้เข้ากันแล้วก็นำเข้าตู้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีการประกอบร่างกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้ก็มาสู่ขั้นตอนของการตีวิปครีมนะคะเพื่อเราจะใช้วิปครีมตัวนี้ค่ะในการเหมือนเชื่อมระหว่างฝอยทองกับตัวเนื้อเค้กนะคะก็ใส่วิปครีมลงไปนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานจริงๆจะไม่ใส่น้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะเพราะว่ามันก็จะมีความหวานจากฝอยทองอยู่แล้วค่ะแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะวิปครีมก็เนื้อแน่นฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่การประกอบร่างกันเลยค่ะแล้วก็มาถึงกระบวนการประกอบร่างกันเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นเค้กค่ะชิฟฟ่อนที่อบไว้นะคะประมาณ 20-25 นาทีอันนี้นิ่มอบประมาณ20 นาทีค่ะก็จะมีความนิ่มยืดหยุ่นอยู่นะคะแล้วก็ทิ้งไว้จนเขาเย็นค่ะแล้วเราก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะเป็นพิมพ์นะคะกดตรงกลางเพื่อเราจะทำเป็นไส้ข้างในนะคะก็กดออกไปสังเกตว่ามันแบบนิ่มมากมันก็จะยุบนิดนึงนะคะค่ะจริงๆตัวที่ตัดออกมาก็ไปกินได้นะคะอร่อยด้วยก็ใส่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นวิปครีมที่เราตีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำมาทาขอบและด้านบนความหนาแล้วแต่ความชอบเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะใส่ไส้ก่อนแล้วค่อยโรยฝอยทองนะคะ
เพื่อเผื่อแบบมันจะได้ไม่เลอะสมมติถ้าเราใส่ไส้แล้วมันหกปุ๊บฝอยทองมันจะได้กบทับได้ค่ะประเด็นค่ะน่าทานมากๆเลยค่ะเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะก็สูตรสุดท้ายของเราก็คือฝอยทองนั่นเองนะคะแล้วก็จะโรยลงไปจะมีความเลอะๆหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันเกลี่ยได้คือที่เราต้องทาวิปครีมก่อนนะคะเนื่องจากว่าฝอยทองมันจะไม่ติดค่ะเราก็เลยต้องใช้วิปครีมเป็นตัวประสานกดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้เมนูเก๋ๆแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิ่มลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ